สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดาว ตอนนี้อายุ62 ปีแล้ว ถ้าฉันบอกว่าชีวิตของฉันเพิ่งเริ่มต้นจริงๆ เมื่อไม่กี่ปีก่อน คุณจะเชื่อไหมคะ ใช่แล้วค่ะ หลังจากเกษียณจากงานประจำที่ทำมาทั้งชีวิต ฉันค้นพบว่าชีวิตมันมีอะไรให้ทำมากกว่าที่ฉันเคยคิด ฉันเคยมองว่าการเกษียณคือจุดจบของอะไรหลายๆ อย่าง แต่ที่ไหนได้ มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ที่ทำให้ฉันตื่นเต้นทุกวัน สมัยเด็กๆ ฉันเป็นคนที่ชอบฝันถึงอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมด ฉันชอบนั่งวาดรูปลงในสมุดเก่าๆที่พ่อซื้อให้ บางวันก็วาดดอกไม้ บางวันก็วาดต้นไม้ หรือบางทีก็วาดหน้าคนในบ้าน ฉันยังชอบร้องเพลงด้วยนะคะ ร้องเพลงลูกทุ่งที่ได้ยินจากวิทยุเก่าของแม่ แล้วก็ฝันว่าสักวันจะได้เป็นศิลปินที่มีคนชื่นชอบผลงาน แต่ชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ฝัน พ่อกับแม่บอกว่า ดาวเรียนให้จบแล้วหางานดีๆทำนะ การวาดรูปหรือร้องเพลงมันไม่ใช่อะไรที่มั่นคง ฉันเลยเลือกทางที่ปลอดภัย เรียนจบด้านบัญชี เข้าทำงานในบริษัทใหญ่ ชีวิตวงเวียนอยู่กับตัวเลข โต๊ะทำงาน และกองเอกสารที่ไม่เคยหมด วันหยุดก็น้อยนิด พอมีครอบครัวก็ยิ่งวุ่นวาย ต้องเลี้ยงลูก ดูแลสามี ความฝันสมัยเด็กค่อยๆเลือนหายไปจากใจ กลายเป็นแค่ภาพเก่าๆที่ฉันแทบลืมไปแล้ว จนวันหนึ่ง หลังจากเกษียณได้ไม่กี่เดือน ฉันนั่งมองตัวเองในกระจกแล้วถามว่า ดาวเธอใช้ชีวิตเพื่ออะไรกันแน่ ตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนในใจมันว่างเปล่า งานที่ทำมาก็ไม่เลว เงินที่ได้ก็พอใช้ ครอบครัวก็ยังอยู่กันพร้อมหน้า แต่ทำไมฉันยังรู้สึกว่ามีอะไรขาดหายไป ฉันนั่งนิ่งอยู่นาน แล้วเริ่มคิดถึงวันเก่าๆ ฉันถามตัวเองว่า ที่ผ่านมาฉันเคยทำอะไรที่ตัวเองอยากทำจริงๆบ้างไหม คำถามนี้มันเหมือนสายลมที่พัดเข้ามาในใจ ปลุกอะไรบางอย่างให้ตื่นขึ้น วันนั้นฉันตัดสินใจว่าจะลองหาคำตอบให้ตัวเอง ฉันเดินไปหยิบสมุดเก่ามาเล่มหนึ่งจากตู้เก็บของ เป็นสมุดที่เคยใช้จดงานสมัยทำบัญชี แต่ตอนนี้มันว่างเปล่า ฉันนั่งลงที่โต๊ะในครัว หยิบปากกาขึ้นมา แล้วเริ่มเขียนสิ่งที่ฉันเคยชอบตอนเด็กๆ วาดรูป ร้องเพลง เดินป่า ทำอาหาร ฉันเขียนไปเรื่อยๆจนเต็มหน้า แล้วนั่งอ่านสิ่งที่เขียน มันเหมือนมีแสงเล็กๆส่องเข้ามาในใจ ฉันคิดว่า หรือว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไรที่ฉันรักแต่ลืมไปแล้ว ฉันเริ่มต้นด้วยอะไรที่ง่ายก่อน อย่างการวาดรูป วันต่อมาฉันเดินไปร้านขายของแถวบ้าน ซื้อสมุดวาดรูปเล่มใหม่กับดินสอชุดเล็กๆ กลับถึงบ้าน ฉันนั่งลงที่โต๊ะตัวเก่า แล้วเริ่มวาดอะไรไปตามใจ ตอนแรกฉันวาดดอกไม้ที่เห็นในกระถางหน้าบ้าน ฝีมืออาจจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะไม่ได้วาดมานานหลายสิบปี เส้นที่ลากมันสั่น บางทีก็เบี้ยวไปบ้าง แต่แปลกมากค่ะ พอวาดเสร็จ ฉันมองรูปนั้นแล้วรู้สึกดีใจ ฉันยิ้มให้ตัวเองในใจ แล้วคิดว่า นี่แหละดาวสิ่งที่เธอเคยรัก หลังจากนั้น ฉันลองร้องเพลงดูบ้าง ฉันเปิดเพลงเก่าๆที่เคยฟังสมัยสาวๆ เป็นเพลงลูกทุ่งที่ทำให้ฉันนึกถึงวันเก่าๆ แล้วร้องตามไปด้วย เสียงของฉันตอนนี้อาจจะไม่ใสเหมือนสมัยก่อน แต่ฉันไม่สนใจแล้ว ฉันร้องเพื่อตัวเอง ไม่ได้ร้องเพื่อให้ใครมาชม ฉันยืนร้องอยู่หน้าพัดลมในห้องนั่งเล่น ร้องไปหัวเราะไป บางท่อนที่ลืมเนื้อเพลง ฉันก็ร้องมั่วๆไปตามใจ พอร้องจบ ฉันเดินไปมองตัวเองในกระจก แล้วพูดว่า ดาวเธอเก่งมาก
มันอาจจะดูแปลกๆสำหรับคนอื่นแต่สำหรับฉันมันคือความสุขที่หาไม่ได้มานานจากสองสิ่งนี้ฉันเริ่มรู้ว่าการค้นหาความชอบมันไม่ยากอย่างที่คิดแค่ต้องฟังใจตัวเองให้ดีฉันเริ่มถามตัวเองทุกวันว่าอะไรที่ทำให้ฉันตื่นเต้นอะไรที่ทำให้ฉันอยากลุกจากเตียงมาทำคำถามเหล่านี้มันเหมือนเข็มทิศที่พาฉันไปหาสิ่งที่ฉันรักฉันรู้สึกว่าการเกษียณไม่ใช่การปิดฉากแต่มันคือการเปิดประตูให้ฉันได้ลองอะไรใหม่ๆผ่านไปไม่กี่วันฉันลองทำอะไรที่มากขึ้นฉันชอบทำอาหารตั้งแต่สมัยก่อนเลยคิดว่าจะลองทำอะไรที่ไม่เคยทำดูบ้างฉันนึกถึงขนมที่แม่เคยทำให้กินตอนเด็กเป็นขนมปังไส้หมูหยองที่หอมอร่อยฉันหาวิธีทำจากหนังสือเก่าในบ้านแล้วลงมือทำเลยวันนั้นฉันอยู่ในครัวทั้งวันตีแป้งผัดไส้รอเตาอบกลิ่นขนมลอยฟุ้งไปทั่วบ้านสามีเดินมาถามว่าดาวทำอะไรอยู่นะหอมจังฉันยิ้มแล้วบอกว่ารอดูแล้วกันพอขนมเสร็จฉันเอาให้เขาชิมเขากินไปคำหนึ่งแล้วพูดว่าอร่อยมากดาวทำขายได้เลยนะฉันหัวเราะแล้วบอกว่าไม่ขายหรอกทำกินเองแต่คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกดีมันเหมือนเป็นการบอกว่าสิ่งที่ฉันทำมันมีค่าจากขนมปังฉันลองทำอย่างอื่นต่อทำข้าวเหนียวหมูปิ้งที่เคยชอบกินตอนเด็กทำน้ำพริกหนุ่มที่เคยเห็นแม่ทำแล้วชวนลูกสาวที่แวะมาบ้านให้ชิมลูกสาวบอกว่าแม่เก่งจังเลยทำไมไม่ทำแบบนี้ตั้งนานแล้วล่ะฉันยิ้มแล้วตอบว่าแม่เพิ่งรู้ตัวเองนะลูกว่าแม่ชอบอะไรการทำอาหารกลายเป็นสิ่งที่ฉันสนุกไปกับมันฉันชอบกลิ่นเครื่องปรุงที่ลอยในครัวชอบเห็นคนกินแล้วยิ้มและชอบความรู้สึกที่ได้ทำอะไรด้วยมือตัวเองแต่สิ่งที่ทำให้ฉันตื่นเต้นที่สุดคือการได้ไปเดินป่าฉันชอบธรรมชาติมานานแล้วแต่ชีวิตการทำงานทำให้ฉันไม่มีโอกาสวันหนึ่งฉันเห็นป้ายโฆษณาทริปเดินป่าแถวบ้านเป็นทริปสั้นๆแค่2 วันฉันตัดสินใจสมัครไปคนเดียวสามีถามว่าดาวจะไหวเหรออายุก็เยอะแล้วฉันบอกว่าถ้าไม่ลองตอนนี้แล้วจะลองตอนไหนล่ะวันนั้นฉันใส่รองเท้าผ้าใบคู่เก่าสะพายเป้ใบเล็กแล้วออกเดินทางไปกับกลุ่มคนที่ไม่เคยรู้จักตอนที่เดินอยู่ในป่าฉันรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งกลิ่นใบไม้เสียงนกร้องเสียงน้ำไหลจากลำธารมันทำให้ฉันรู้สึกสดชื่นฉันหยุดถ่ายรูปต้นไม้และใบหญ้าด้วยโทรศัพท์เครื่องเก่ากล้องมันอาจจะไม่ชัดแต่ฉันไม่สนใจฉันแค่ชอบเก็บภาพสิ่งที่เห็นเอาไว้พอกลับถึงบ้านฉันนั่งดูรูปพวกนั้นแล้วยิ้มคนเดียวฉันคิดว่านี่แหละดาวสิ่งที่เธอรักการไปเดินป่าครั้งนั้นทำให้ฉันค้นพบว่าฉันชอบถ่ายรูปฉันเริ่มสนใจที่จะลองใช้กล้องจริงจังแต่ตอนนั้นยังไม่มีกล้องเป็นของตัวเองเลยใช้โทรศัพท์ไปก่อนฉันถ่ายทุกอย่างที่เห็นแล้วรู้สึกสวยดอกไม้ริมรั้วต้นไม้ในสวนนกที่บินผ่านหน้าบ้านฉันรู้สึกว่าการถ่ายรูปมันเหมือนการวาดรูปในอีกแบบหนึ่งมันคือการเก็บความงามที่ฉันเห็นเอาไว้ในแบบของฉันผ่านไปหลายสัปดาห์ฉันนั่งทบทวนสิ่งที่ทำมาทั้งหมดวาดรูปร้องเพลงทำอาหารเดินป่าถ่ายรูปฉันรู้สึกเหมือนตัวเองตื่นจากฝันร้ายที่ยาวนานฉันเริ่มเห็นว่าความชอบของเรามันไม่ใช่แค่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขแต่มันคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวเราฉันบอกตัวเองว่าดาวจากนี้ไป
เธอจะใช้ชีวิตให้เต็มที่กับสิ่งที่เธอรักเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ฉันอยากชวนให้ลองหยิบปากกาขึ้นมาเขียนสิ่งที่เคยทำให้คุณมีความสุขตอนเด็กๆหรือสิ่งที่คุณเคยฝันอยากทำแต่ยังไม่ได้ลงมือบางทีสิ่งที่คุณรักอาจจะซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้นะคะอย่าปล่อยให้มันหลับอยู่นานเหมือนที่ฉันเคยเป็นลองตื่นขึ้นมาค้นหาดูแล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตมันมีอะไรรออยู่อีกเยอะเลยค่ะหลังจากที่ฉันเริ่มค้นพบสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปร้องเพลงทำอาหารเดินป่าหรือถ่ายรูปฉันคิดว่าชีวิตคงจะเปลี่ยนไปในทันทีแต่ความจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้นค่ะถึงแม้ฉันจะเกษียณแล้วความรับผิดชอบและสิ่งรอบตัวมันยังตามมาไม่หยุดเพื่อนฝูงชวนไปงานเลี้ยงบ้างลูกๆขอให้ช่วยดูแลหลานบ้างญาติโทรมาขอคำแนะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างฉันรู้สึกเหมือนชีวิตยังวนอยู่ในวงจรเก่าๆแม้ว่าจะไม่มีงานประจำให้ต้องตื่นเช้าไปทำแล้วก็ตามวันหนึ่งพี่แอดเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมานานโทรมาชวนฉันไปช่วยจัดงานกุศลที่วัดแถวบ้านงานนี้จัดทุกปีและฉันเคยไปช่วยทุกครั้งสมัยที่ยังทำงานอยู่วันนั้นฉันตั้งใจจะนั่งวาดรูปที่สวนสาธารณะเพราะเพิ่งได้ไอเดียใหม่ๆมาจากการเดินป่าครั้งล่าสุดฉันอยากปฏิเสธมากแต่พี่แอดพูดว่าดาวมาช่วยกันหน่อยนะงานนี้สำคัญฝากความหวังไว้ที่เธอด้วยเสียงของพี่แอดมันจริงใจมากฉันเลยตัดสินใจไปวันนั้นฉันช่วยจัดโต๊ะช่วยยกของคุยกับคนโน้นคนนี้จนกลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้าพอนั่งลงที่โซฟาฉันถามตัวเองว่าดาวเธอไปทำอะไรที่นั่นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยคนนะคะแต่ฉันรู้สึกว่างานนั้นมันไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุขเลยมันเหมือนเป็นภาระที่ฉันแบกไว้โดยไม่จำเป็นตอนนั้นเองที่ฉันเริ่มเข้าใจว่าถ้าฉันอยากมีเวลาทำสิ่งที่รักจริงๆฉันต้องกล้าพูดไม่กับบางอย่างฉันหยิบสมุดขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วเขียนสิ่งที่ฉันทำในแต่ละวันลงไปอย่างเช่นไปงานเลี้ยงเพื่อนช่วยลูกดูแลหลานคุยโทรศัพท์กับญาติฉันมองลิสต์นั้นแล้วถามตัวเองว่าสิ่งนี้ทำให้ฉันมีความสุขไหมถ้าคำตอบคือไม่ฉันจะลองหาทางปฏิเสธมันดูหลังจากที่ฉันเริ่มค้นพบสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปร้องเพลงทำอาหารเดินป่าหรือถ่ายรูปฉันคิดว่าชีวิตคงจะเปลี่ยนไปในทันทีแต่ความจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้นค่ะถึงแม้ฉันจะเกษียณแล้วความรับผิดชอบและสิ่งรอบตัวมันยังตามมาไม่หยุดเพื่อนฝูงชวนไปงานเลี้ยงบ้างลูกๆขอให้ช่วยดูแลหลานบ้างญาติโทรมาขอคำแนะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างฉันรู้สึกเหมือนชีวิตยังวนอยู่ในวงจรเก่าๆแม้ว่าจะไม่มีงานประจำให้ต้องตื่นเช้าไปทำแล้วก็ตามวันหนึ่งพี่แอดเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมานานโทรมาชวนฉันไปช่วยจัดงานกุศลที่วัดแถวบ้านงานนี้จัดทุกปีและฉันเคยไปช่วยทุกครั้งสมัยที่ยังทำงานอยู่วันนั้นฉันตั้งใจจะนั่งวาดรูปที่สวนสาธารณะเพราะเพิ่งได้ไอเดียใหม่ๆมาจากการเดินป่าครั้งล่าสุดฉันอยากปฏิเสธมากแต่พี่แอดพูดว่าดาวมาช่วยกันหน่อยนะงานนี้สำคัญฝากความหวังไว้ที่เธอด้วยเสียงของพี่แอดมันจริงใจมากฉันเลยตัดสินใจไปวันนั้นฉันช่วยจัดโต๊ะช่วยยกของคุยกับคนโน้นคนนี้จนกลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้าพอนั่งลงที่โซฟาฉันถามตัวเองว่าดาวเธอไปทำอะไรที่นั่นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยคนนะคะแต่ฉันรู้สึกว่างานนั้นมันไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุขเลยมันเหมือนเป็นภาระที่ฉันแบกไว้โดยไม่จำเป็น
ตอนนั้นเองที่ฉันเริ่มเข้าใจว่า ถ้าฉันอยากมีเวลาทำสิ่งที่รักจริงๆ ฉันต้องกล้าพูดไม่กับบางอย่าง ฉันหยิบสมุดขึ้นมาเล่มหนึ่ง แล้วเขียนสิ่งที่ฉันทำในแต่ละวันลงไป อย่างเช่น ไปงานเลี้ยงเพื่อน ช่วยลูกดูแลหลาน คุยโทรศัพท์กับญาติ ฉันมองลิสต์นั้นแล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้ทำให้ฉันมีความสุขไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ฉันจะลองหาทางปฏิเสธมันดู ครั้งแรกที่ฉันพูดไม่อย่างจริงจัง คือตอนที่ลูกสาวโทรมาขอให้ฉันไปรับหลานจากโรงเรียนทุกวันหลังเลิกเรียน ลูกสาวทำงานยุ่งมาก และฉันก็รักหลานสุดหัวใจ แต่การไปรับหลานทุกวัน มันทำให้ฉันไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย วันนั้นฉันรวบรวมความกล้าแล้วบอกลูกสาวว่า แม่จะช่วยรับหลานได้แค่2 วันต่อสัปดาห์นะ ที่เหลือลูกต้องหาคนช่วยหรือจัดการเอง ลูกสาวเงียบไปพักหนึ่ง แล้วพูดว่า แม่ไม่รักหลานแล้วเหรอ ฉันรู้สึกผิดมาก แต่ฉันอธิบายว่า ไม่ใช่แบบนั้น แม่แค่อยากมีเวลาทำอะไรที่แม่ชอบบ้าง ลูกเข้าใจแม่หน่อยนะ สุดท้ายลูกสาวยอมรับ และหาคนช่วยในวันอื่นๆ ฉันโล่งใจมาก เพราะได้เวลาคืนมาให้ตัวเอง ว่างปุ๊บ ฉันหยิบสมุดวาดรูปออกมาทันที แล้วนั่งวาดอยู่นานจนลืมเวลา การพูดไม่มันยากจริงๆค่ะ โดยเฉพาะกับคนที่เรารัก หรือคนที่เรากลัวว่าจะเสียใจ แต่ฉันค้นพบว่าถ้าฉันไม่พูดไม่กับสิ่งที่ไม่ใช่ ฉันก็จะไม่มีที่ว่างให้สิ่งที่ใช่จริงๆ ฉันเริ่มปฏิเสธงานสังคมที่ไม่จำเป็น ปฏิเสธคำขอที่กินเวลามากเกินไป และให้เวลากับตัวเองมากขึ้น อย่างเช่น มีเพื่อนเก่าชวนไปกินข้าวเย็นด้วยกันทุกสัปดาห์ ฉันเคยไปทุกครั้งเพราะกลัวเขาจะน้อยใจ แต่หลังๆฉันเริ่มบอกว่า ขอโทษนะช่วงนี้ฉันอยากอยู่บ้านว่างๆค่อยเจอกัน บางคนอาจจะงง แต่คนที่เข้าใจฉันจริงๆก็ไม่ว่าอะไร ครั้งหนึ่งที่ฉันรู้สึกผิดมากๆ คือตอนที่พี่แอดชวนไปช่วยงานที่วัดอีกครั้ง ฉันตัดสินใจปฏิเสธ แล้วบอกว่า พี่แอดดาวขอโทษนะ ครั้งนี้ดาวอยากพักบ้าง พี่แอดเงียบไป แล้วพูดว่า ดาวเธอเปลี่ยนไปนะไม่ค่อยช่วยเพื่อนเลยคำพูดนั้นมันทิ่มใจฉันมาก ฉันเลยอธิบายว่า พี่แอดดาวไม่ได้ใจร้ายนะ แต่ดาวอยากมีเวลาทำอะไรที่ดาวรักบ้าง พี่เข้าใจดาวหน่อยนะ พี่แอดเงียบไปอีกพักหนึ่ง แล้วยิ้มให้ ดีแล้วล่ะดาวใช้ชีวิตให้เต็มที่สิ ฉันโล่งมากๆที่พี่แอดเข้าใจ และรู้สึกขอบคุณที่พี่ไม่ตัดสินฉัน การพูดไม่มันเหมือนการตัดกิ่งไม้ที่แห้งออกจากต้น เพื่อให้ต้นไม้มีที่ว่างเติบโต ฉันเริ่มเห็นว่าชีวิตมันเบาขึ้น ฉันมีพลังมากขึ้น และที่สำคัญ ฉันมีเวลาให้กับสิ่งที่ฉันชอบจริงๆ อย่างการวาดรูปและถ่ายรูป วันหนึ่งฉันตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าวันนี้เป็นของฉันจริงๆ ไม่มีอะไรมาบังคับ ไม่มีอะไรที่ฉันต้องฝืนทำ ฉันหยิบกล้องเก่าที่ลูกชายให้มา แล้วออกไปถ่ายรูปนกที่สวนหลังบ้าน ฉันนั่งดูนกอยู่นาน ถ่ายรูปไปหลาย10 รูป พอกลับเข้ามาในบ้าน ฉันเอารูปมาเปิดดูในคอมพิวเตอร์ แล้วยิ้มให้ตัวเอง ดาวนี้แหละชีวิตที่เธออยากมี บางครั้งการปฏิเสธ มันก็ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่ฉันเรียนรู้ว่า การดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าฉันไม่ดูแลใจตัวเอง แล้วใครจะมาทำให้ล่ะ ฉันเริ่มตั้งกฎให้ตัวเองว่า ถ้าสิ่งไหนที่ทำแล้วรู้สึกฝืน หรือทำแล้วไม่มีความสุข ฉันจะพูดไม่กับมัน อย่างเช่น
มีญาติโทรมาขอให้ช่วยจัดการเอกสารที่บ้านเขา ฉันเคยช่วยทุกครั้งเพราะเกรงใจ แต่คราวนี้ฉันบอกว่า ขอโทษนะดาวไม่ถนัดเรื่องนี้จริงๆ ลองหาคนอื่นช่วยดูนะ ญาติคนนั้นอาจจะไม่พอใจ แต่ฉันรู้สึกโล่งใจที่ไม่ต้องฝืนตัวเอง การพูดไม่ได้ทำให้ฉันเสียเพื่อน หรือคนรอบตัวไปอย่างที่กลัว ที่จริงมันกลับทำให้ฉันรู้ว่าใครที่เข้าใจฉันจริงๆ และใครที่แค่ต้องการอะไรจากฉัน ฉันเริ่มเห็นคุณค่าของเวลา และเลือกใช้มันไปกับสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ วันหนึ่งฉันไปเดินป่ากับกลุ่มเพื่อนใหม่ ที่เจอจากทริปครั้งก่อน ระหว่างทาง ฉันถ่ายรูปต้นไม้และลำธารไปเรื่อยๆ เพื่อนคนหนึ่งถามว่า ดาวถ่ายไปทำอะไรเยอะแยะ ฉันยิ้มแล้วบอกว่า ถ่ายไว้ดูเองค่ะมันทำให้ฉันมีความสุข เพื่อนคนนั้นหัวเราะแล้วบอกว่า ดีจังเลย ดาวมีความสุขกับอะไรที่เรียบง่าย คำพูดนั้นมันทำให้ฉันรู้สึกว่า การเลือกสิ่งที่รักมันคุ้มค่าจริงๆ ผ่านไปหลายเดือน ฉันรู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยนไปจริงๆ การพูดไม่กับสิ่งที่ไม่จำเป็น มันเหมือนการเคลียร์โต๊ะที่รกๆให้ว่างลง แล้ววางของที่เราชอบลงไปแทน ฉันมีเวลาวาดรูปมากขึ้น เริ่มวาดภาพสีน้ำจากรูปถ่ายที่ตัวเองถ่ายมา ฉันมีเวลาร้องเพลง เปิดวิทยุร้องตามไปเรื่อยๆ และมีเวลาไปเดินป่า ถ่ายรูปธรรมชาติที่ฉันรัก ทุกครั้งที่ทำสิ่งเหล่านี้ ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีพลัง และรู้สึกขอบคุณที่กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ ฉันอยากบอกว่าการพูดมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิด ลองมองดูชีวิตตัวเองสิคะ มีอะไรที่คุณทำแล้วรู้สึกฝืนบ้างไหม ถ้ามี ลองหัดพูดไม่กับมันดู อาจจะยากในตอนแรก แต่เชื่อฉันเถอะค่ะ พอคุณกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ คุณจะมีที่ว่างให้กับสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง เมื่อเราเริ่มค้นพบสิ่งที่รัก และกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ ชีวิตจะเปลี่ยนไปในแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดาวอายุ 62 ปี วันนี้ฉันอยากเล่าถึงความหมายที่ลึกซึ้งของการใช้ชีวิตตามหัวใจ และสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราให้โอกาสตัวเองได้เติมเต็ม ไม่ใช่แค่เรื่องของฉันคนเดียว แต่เป็นเรื่องราวของคนรอบตัวที่พิสูจน์ว่า การค้นพบสิ่งที่ใช่ สามารถเปลี่ยนชีวิตให้มีความหมายได้จริงๆ หลังจากที่ฉันเริ่มวาดรูป ถ่ายรูป และไปเดินป่า ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่แค่คนเกษียณที่รอวันเวลาผ่านไป แต่เป็นคนที่มีเป้าหมาย และความสุขเป็นของตัวเอง ทุกครั้งที่ฉันวาดภาพเสร็จ หรือได้รูปถ่ายที่ถูกใจ ฉันรู้สึกเหมือนได้ค้นพบตัวตน ที่เคยหลงลืมไปนาน ความสุขเล็กๆ เหล่านี้กลายเป็นพลังที่ผลักดัน ให้ฉันตื่นเช้าด้วยรอยยิ้ม แต่สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ สิ่งที่ฉันรักไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวฉัน มันยังส่งผลถึงคนรอบข้างด้วย วันหนึ่งลูกสาวที่เคยยุ่งกับงาน จนแทบไม่มีเวลาคุยกับฉัน โทรมาบอกว่า แม่ ตั้งแต่แม่เริ่มวาดรูปกับถ่ายรูป หนูรู้สึกว่าแม่ดูมีความสุขมากเลย หนูอยากลองทำอะไรแบบนี้บ้าง คำพูดนั้นทำให้ฉันตระหนักว่า การที่เราเติมเต็มตัวเอง มันสามารถจุดประกายให้คนอื่นได้เช่นกัน ฉันเริ่มเห็นว่าการค้นพบสิ่งที่ใช่ ไม่ใช่แค่การทำอะไรเพื่อความสนุก แต่มันคือการสร้างคุณค่าให้ชีวิต ลุงสมชาย เพื่อนที่เจอกันในคอร์สถ่ายรูป เป็นอีกตัวอย่างที่ชัดเจน ลุงเคยเป็นวิศวกรที่ทำงานหนัก
จนแทบไม่มีเวลาส่วนตัว หลังเกษียณลุงเลือกที่จะชงกาแฟซึ่งเป็นความฝันเล็กๆที่เขาเก็บไว้มานานวันนี้ลุงมีร้านกาแฟเล็กๆหน้าบ้านไม่ได้รวยมหาศาลแต่ลุงบอกว่าทุกครั้งที่เห็นคนยิ้มหลังจิบกาแฟที่ฉันชงฉันรู้สึกว่าชีวิตมันคุ้มแล้วลุงสมชายทำให้ฉันเห็นว่าสิ่งที่เรารักไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แค่ได้ทำแล้วรู้สึกเต็มอิ่มมันก็เพียงพออีกคนที่ฉันชื่นชมคือป้าสายใจอดีตครูที่หันมาร้องเพลงลูกทุ่งหลังเกษียณป้าเคยบอกว่าสมัยสอนหนังสือฉันให้ความรู้เด็กๆเยอะมากแต่ไม่เคยให้อะไรกับตัวเองเลยการร้องเพลงกลายเป็นของขวัญที่ป้ามอบให้ตัวเองและสิ่งที่ไม่คาดคิดคือป้าได้ร้องในงานชุมชนและกลายเป็นที่รักของคนรอบตัวป้าสายใจบอกฉันว่าดาวรู้ไหมการร้องเพลงมันเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองและทุกครั้งที่ร้องฉันรู้สึกขอบคุณที่ยังมีลมหายใจเรื่องราวของป้าทำให้ฉันเข้าใจว่าการเติมเต็มตัวเองไม่ใช่แค่ความสุขส่วนตัวแต่มันยังเชื่อมโยงเรากับคนอื่นได้อย่างน่าประหลาดสำหรับฉันชีวิตที่เติมเต็มไม่ได้วัดจากเงินทองหรือชื่อเสียงแต่วัดจากความรู้สึกข้างในวันหนึ่งฉันจัดมุมเล็กๆในบ้านเป็นที่วางภาพวาดและรูปถ่ายที่ฉันชอบที่สุดฉันนั่งมองมันแล้วรู้สึกว่าดาวเธอมาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันจากคนที่เคยใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นวันนี้ฉันมีโลกส่วนตัวที่เต็มไปด้วยความหมายสามีเคยพูดติดตลกว่าดาวตั้งแต่เธอเริ่มทำอะไรที่ชอบบ้านเรามีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยคำพูดนั้นทำให้ฉันยิ้มและรู้สึกขอบคุณที่การเปลี่ยนแปลงของฉันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของฉันคนเดียวสิ่งที่ฉันลุงสมชายและป้าสายใจมีเหมือนกันคือเราเลือกที่จะให้เวลากับสิ่งที่รักและปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่ความสุขชั่วครู่แต่เป็นความรู้สึกว่าชีวิตนี้มีค่าและเราสามารถทิ้งรอยอะไรบางอย่างไว้ได้ฉันเคยคิดว่าการเกษียณคือจุดจบแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็นเพื่อนๆคะลองนึกภาพตามฉันดูนะคะลองหลับตาลงช้าๆแล้วนึกถึงสิ่งที่เคยทำให้หัวใจคุณเต้นแรงสิ่งที่คุณเคยฝันถึงตอนเด็กๆหรืออะไรที่แค่คิดถึงก็ทำให้คุณยิ้มได้โดยไม่รู้ตัวคุณรู้สึกถึงมันไหมคะความอบอุ่นที่ค่อยๆไหลเข้ามาในใจความปรารถนาที่บอกคุณว่านี่แหละสิ่งที่ฉันอยากเป็นถ้าคุณสัมผัสได้ถึงแสงเล็กๆนั้นฉันอยากชวนคุณให้เก็บมันไว้เอามันมาวางไว้ข้างหน้าคุณแล้วลองก้าวไปหามันดูสักก้าวอาจจะเป็นการหยิบปากกามาขีดเขียนอะไรบางอย่างหรือเดินไปดูดอกไม้ข้างบ้านแล้วกดชัตเตอร์เก็บไว้เมื่อคุณเริ่มต้นคุณจะรู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่คิดและทุกครั้งที่คุณรู้สึกดีกับมันลองส่งต่อความรู้สึกนั้นให้คนอื่นได้สัมผัสด้วยสิคะเพราะความสุขมันยิ่งใหญ่ขึ้นเมื่อเราแบ่งปันลองนึกดูนะคะวันที่คุณตื่นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตนี้เป็นของคุณจริงๆวันที่คุณมองตัวเองในกระจกแล้วบอกว่าฉันภูมิใจในตัวฉันมันเริ่มจากก้าวเล็กๆที่คุณกล้าให้ตัวเองและเมื่อคุณรู้สึกถึงพลังนั้นลองส่งมันต่อไปให้คนที่คุณรักให้พวกเขาได้เห็นว่าความสุขมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมคุณอาจจะอยากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบอกเล่าเรื่องราวของคุณให้คนอื่นได้ยินหรือแชร์แสงสว่างที่คุณเจอให้มันส่องไปไกลกว่านี้และทุกครั้งที่คุณทำคุณจะรู้สึกว่ามีคนเดินบนเส้นทางนี้ไปพร้อมกับคุณ
เราไม่เคยอยู่คนเดียวบนเส้นทางของความหมายชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่เราจะปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่มีอะไรที่ทำให้ใจเราเต้นแรงฉันหวังว่าเรื่องราวของฉันลุงสมชายและป้าสายใจจะเป็นเหมือนลมอุ่นๆที่พัดผ่านใจคุณปลุกอะไรบางอย่างให้ตื่นขึ้นและชวนคุณให้ลองก้าวออกมาเติมเต็มตัวเองไม่มีคำว่าสายเกินไปค่ะแค่คุณกล้าจะเริ่มคุณจะเห็นว่าชีวิตมันสวยงามแค่ไหนเมื่อเราเลือกสิ่งที่ใช่จริงๆและเมื่อคุณเจอมันแล้วอย่าลืมส่งต่อแรงบันดาลใจนั้นให้ไกลออกไปนะคะเพราะโลกนี้ต้องการรอยยิ้มของคุณมากกว่าที่คุณคิด